อะไรอะไม่ใช่นั่นเปลือกส้มไม่เอาเห็นป่ะไม่ได้โง่นะไม่กินนะเปลือกอ่ะบางตัวมันสิมันบางตัวบีบใส่จมูกไม่ได้เลยพะเพลินมันไม่โง่นะไม่เอาเปลือกไม่ต้องมาแย่ให้เอามาให้แม่ทิ้งมาทางนี้มาให้แม่ทิ้งก่อนอ่ะแล้วไปเอารางวัลเห็นไหมมันไม่แทะเลยไปเอาเขาหน่อยค่าทิ้งอะปะ